สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราก็จะมาบอกวิธีทำปลาร้ายังไงไม่ให้มีกลิ่นเหม็นนะคะค่ะไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็ต้องนำปลามาถอดเกล็ดแล้วก็นำไส้หรือขี้ปลาออกนะคะเพื่อจะเป็นการไม่ให้มันมีกลิ่นเหม็นเพราะว่าขี้ปลาก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ปลาร้าเรามีกลิ่นนะคะเราต้องถอดเกล็ดแล้วก็เอาไส้ของปลาเนี่ยออกให้หมดนะคะอันนี้คือขั้นตอนแรกก็คือเราต้องเก็บเศษไม้เศษหญ้าที่ติดมากับตัวปลาออกนะคะอันนี้เป็นปลาซิวแก้วนะคะตัวขาวๆใสๆยายก็กำลังเก็บเศษหญ้าเศษไม้ออกนะคะค่ะขั้นตอนต่อมาก็หลังจากที่เราชำแหละถอดเกล็ดแล้วก็เอาไส้ของปลาออกแล้วเราก็นำมาล้างน้ำนะคะล้างให้สะอาดนะคะอย่างน้อยๆต้อง3น้ำขึ้นไปนะคะอันนี้แม่ล้างเป็นน้ำแรกนะคะล้างจนกว่าน้ำจะใสนะคะก็ล้างวนไปค่ะอันนี้คือน้ำที่3นะคะที่จะล้างนะคะล้างจนน้ำที่สังเกตน้ำที่เราล้างนะคะว่ามันใสหรือยังนะคะแล้วก็ล้างซาวเพื่อจะให้เกล็ดปลาแล้วก็ทั้งไส้ปลานั้นออกมาจากตัวปลานะคะแล้วเราก็ตักปลาขึ้นมานะคะตักขึ้นมาจากน้ำให้หมดนะคะเพื่อที่จะให้มันเสด็จน้ำเนาะอันนี้คือน้ำสุดท้ายนะคะที่แม่ล้างเนาะการที่เราทำปลาร้าเพื่อไม่อยากให้มันมีกลิ่นเหม็นเราก็ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้ทุกครั้งที่เราทำนะคะถ้าเกิดว่าเราล้างไม่ดีกลิ่นมันจะค่อนข้างเหม็นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ปลาร้าเรามีกลิ่นเหม็นนะคะตั้งแต่เด็กๆพวกจะไม่ค่อยกินปลาร้าที่ซื้อเพราะว่ามันค่อนข้างกลิ่นจะแรงเนาะก็จะกินแค่ที่ของแม่ทำหรือของยายทำเท่านั้นมาถึงเกลือนะคะเกลือไม่สามารถที่จะเอาเกลืออะไรทำก็ได้นะคะต้องเป็นเกลือแบบนี้นะคะเกลือต้มนะคะหรือเกลือแกงถ้าเป็นเกลือเม็ดขาวๆก็คือทำไม่ได้แบบเกลือปรุงทิพย์แบบนี้ไม่ได้นะคะหรือเกลือลักษณะแบบนี้แต่เป็นสีขาวก็ไม่ได้นะคะและส่วนผสมต่อมาก็คือข้าวสารนะคะอันนี้จะทำให้ปลาร้าของเราเนี่ยเปรี้ยวขึ้นนิดนึงนะคะใครไม่ชอบสูตรนี้ก็คือเขาจะไม่ใส่นะคะแต่พวกหนูใส่เพราะว่ามันจะทำให้ปลาร้าเราไม่เค็มมากจนเกินไปเนาะก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะเราต้องใส่เกลือให้พอนะคะก็อันนี้ปลาประมาณ8 ถึง 9 กิโลนะคะก็จะใส่เกลืออยู่ประมาณ2 กิโลนะคะถ้าเราหมักได้คือตัวปลาจะแข็งแล้วก็ไม่เปื่อยเนาะถ้าตัวปลาเปื่อยแสดงว่าเกลือที่เราใช้คือมันไม่ได้นะคะต้องตัวปลาเราต้องแข็งนะคะถ้าปลาเปื่อยปุ๊บก็คือจะมีกลิ่นทันทีคือมันจะเหม็นทันทีถ้าปลาเราเปื่อยก็ใส่ข้าวสารอันนี้ปลา8-9 โลก็ใส่ข้าวสารสักประมาณ1 ถ้วยนะคะก็หมักไว้เนาะอันนี้คือขั้นตอนที่เราล้างปลาซิวแก้วนะคะอันนี้ก็เอากลับมาให้ดูท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะคะก็ใส่ตะกร้าแบบนี้แล้วก็ราดน้ำแล้วก็เขย่าเพื่อจะให้ปลามันสะอาดปลาซิวแก้วไม่ยากนะคะก็ทำเหมือนขั้นตอน
เหมือนปลาเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะถ้าเราหมักเกลือแล้วใส่ข้าวสารนะคะปลาเราก็จะไม่เน่านะคะตัวปลาก็จะแข็งก็ใช้เวลาหมักประมาณ6เดือนนะคะหลังจากที่เราหมัก6เดือนยังไม่จบนะคะก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะแต่ก็จะบอกให้ฟังก่อนว่าหลังจากที่เราหมักปลาร้าเนี่ยได้6เดือนแล้วเราก็จะนำมาปรุงอีกทีนึงนะคะก็คือหลังจากเราหมักเราต้องนำมาปรุงอีกทีนึงก็โดยการเอารำนะคะรำจากโรงสีข้าวนี่แหละค่ะรำอ่อนมาคั่วนะคะคั่วไฟแล้วก็มาตำกับปลาร้าที่เราหมักไว้6เดือนพร้อมกับนำใบหม่อนหรือใบกระถินนะคะมาต้มน้ำเทผสมลงไปนะคะแล้วก็หมักต่ออีกสักประมาณ2เดือนก็จะได้รับประทานปลาร้าที่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะอันนี้มันเป็นการหมักเริ่มต้นเนาะก็จะทำให้ดูก่อนนะคะต้องรอติดตามคลิปหน้านะคะที่จะเป็นขั้นตอนการทำที่เสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังก่อนนะคะแม่ก็จะทั้งใส่เกลือแล้วก็ใส่ข้าวเพราะว่าชนบทเราก็ส่วนมากจะใช้เป็นการกะโดยประมาณแบบนี้เนาะสูตรนี้ไม่เหม็นแน่นอนค่ะแล้วก็ตัวปลานี่จะแข็งแล้วน้ำที่เราหมักจะไม่เป็นสีดำด้วยนะคะปลาร้าของเราจะเป็นสีส้มๆนะคะสีส้มอยากออกแดงจะไม่เป็นน้ำสีดำนะคะเหมือนท้องตลาดทั่วไปนะคะสำหรับบางคนก็จะบอกว่ามันออกรสชาติเปรี้ยวที่จริงมันก็ไม่ได้เปรี้ยวนะคะก็กินมาตั้งแต่เท่าที่จำความได้เลยค่ะอันนี้คือขั้นตอนที่เราจะลงกระปุกก็ใครมีกระปุกหรือไหนะคะก็เก็บไว้ได้เลยนะคะแม่ก็จะเอาลงกระปุกอันนี้เป็นปลาซิวแก้วเนาะหลังจากที่เราใส่ลงไปในกระปุกแบบนี้เราก็ปิดฝาให้แน่นนะคะแล้วก็นำไปเก็บไว้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทนะคะก็ตั้งไว้ประมาณ6เดือนแล้วก็สามารถนำไปปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้นะคะเหมือนที่จะพูดไว้ในข้างต้นคลิปนะคะก็คือต้องเก็บไว้ประมาณ6เดือนนะคะค่ะจบคลิปนี้แล้วก็ยังไม่จบนะคะต้องรออีก6เดือนนะคะแล้วจะมาบอกเทคนิคสุดท้ายนะคะใครอยากรู้ก็กดติดตามไว้นะคะสวัสดีค่ะ